ถึงเมืองบรูซนะคะวันนี้ก็จะเดินเที่ยวกันวันนี้เต็มๆเลย1 วันข้างหน้าเขาก็จะมีเป็นสถานีรถบัสนะคะสามารถนั่งรถบัสเข้าไปที่เมืองได้นะคะไม่ต้องเดินแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะค่อยๆเดินเข้าไปเที่ยวในเมืองกันบริเวณนี้นะคะเรียกว่า Min Water เกิดจากการทำประตูกั้นน้ำนะคะเพื่อควบคุมระดับน้ำของแม่น้ำแดงไม่ให้ไหลท่วมเมืองก็เลยเกิดเป็นทะเลสาบเล็กๆตั้งแต่ศตวรรษที่13แล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เป็นสวนสาธารณะที่ชาวบูธแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินเที่ยวเล่นกันที่มาของชื่อนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อว่ามินเนอร์เนี่ยมาจากภาษาดัชที่แปลว่า water spirit ก็ประมาณว่ามีวิญญาณแห่งน้ำที่ชั่วร้ายเนี่ยอาศัยอยู่ใต้สะพานแต่อีกแนวคิดหนึ่งนะก็บอกว่ามินเนอร์เนี่ยต้องมาจากคำว่า love สิเป็น lake of love ก็ดูโรแมนติกเข้ากับบรรยากาศบริเวณนี้ดีค่ะตรงนี้ก็เป็นคูน้ำนะคะที่ล้อมรอบเมืองเก่าตรงบริเวณนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนถนนนะเอาไว้แบบปั่นจักรยานส่วนตรงนี้นะคะเรียกว่า Min Water Park ก็ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ใช้จัดงานเทศกาลดนตรีแคคตัสนะคะในช่วงหน้าร้อนด้วยที่เมืองนี้เขาก็จะมีน้ำบอกว่าน้ำกินนะกินน้ำได้นี่ดื่มน้ำได้นี่ไม่ต้องซื้อน้ำเลยหิวน้ำนะคะเดี๋ยวลองกินน้ำแบบนี้แล้วมันก็เหมือนแบบน้ำประปาแล้วก็ถือว่าได้ลองกินน้ำที่เมืองบูดูนะคะหมาน้อยเจ้าหมาน้อยมันวิ่งเล่นอยู่ประตูตรงนู้นนะคะก็จะเป็นทางเข้าเบอร์แคงฮอฟซึ่งเป็น1 ใน 3มรดกโลกนะคะที่เมืองบูชเรียกว่าเป็นหมู่บ้านแห่งหญิงโสดแล้วก็แม่ไม้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันค่ะตั้งแต่สมัยศตวรรษที่13นะคะในยุโรปเนี่ยก็มีการรวมกลุ่มของผู้หญิงนะคะที่มีความศรัทธาในพระเจ้าเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะคะโดยเฉพาะเขตแฟลนเดอร์สในประเทศเบลเยียมโดยในสมัยศตวรรษที่16-17เนี่ยก็รุ่งเรืองสุดๆนะคะแพร่หลายแนวคิดเนี่ยไปถึงเนเธอร์แลนด์เยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเลยตัวเบอร์แคงฮอฟเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเป็นหมู่บ้านนะคะก็จะมีอาคารที่พักอาศัยเนี่ยที่สร้างอยู่ล้อมรอบสวนตรงกลางโดยมักจะมีโบสถ์นะคะตั้งอยู่กลางหมู่บ้านก็ใช้เป็นที่สวดมนต์สวดภาวนาแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะจะเรียกว่าเบอร์แกนก็จะเป็นหญิงโสดหรือว่าเป็นหญิงม่ายนะคะที่อุทิศชีวิตเพื่อพระเจ้าแต่ก็ไม่ได้เป็นแม่ชีนะคะเนื่องจากชุมชนนี้ก็ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากวาติกันก็เลยเป็นเพียงกลุ่มของผู้หญิงที่มาอาศัยอยู่รวมกันแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันสุดท้ายก็กลายเป็นชุมชนปิดนะคะที่มีอัตลักษณ์ของตนเองมีการพึ่งพาตนเองแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็มีการทำงานช่วยเหลือชุมชนด้วยแต่เนื่องจากสงครามในยุโรปนะคะก็ทำให้เบอร์แคงฮอฟเนี่ยหายไปเยอะมีแค่ที่เบลเยียมนะคะที่ยังคงอยู่ด้วยมาแล้วก็รักษาสภาพเดิมไว้ได้ดีจนในปี1998นะคะเบอร์แคงฮอฟทั้ง13แห่งในเบลเยียมก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะโดยองค์การยูเนสโกปัจจุบันที่นี่นะคะใช้เป็นที่อาศัยของแม่ชีแล้วก็หญิงโสดชาวบรูซดังนั้นเวลามาเที่ยวที่นี่ก็เงียบๆนะคะจะได้ไม่รบกวนผู้อยู่อาศัยเนาะตอนนี้อยู่ที่เบอร์แคงฮอฟนะคะในเมืองบรูซสวยมากเลยตอนนี้อากาศดีแล้วก็แบบสงบนะคะเพราะทุกคนก็เงียบๆเขาก็ขอให้ทุกคนเงียบๆนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะที่อยู่ตรงกลางไว้เป็นศูนย์กลางเนาะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นบ้านนะคะสร้างโดยรอบเนาะ
ที่เมืองนี้เขาก็มีบริการขี่รถม้าเหมือนกันนะคะนี่คือ Hot Taste Drinking Water นี้เป็นถนนเรียงรายไปด้วยร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่เราส่องร้านนี้เอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวกินอาหารดั้งเดิมกินหอยแมงผู้กันดีกว่าเราสั่งเป็นเซตเมนูนะคะมีซุปออฟเดอะเดย์ซุปมะเขือเทศอร่อยร้อนๆด้วย Okay. โอ้ว้าว Yes. Enjoy. Bon appétit. ใหญ่มากเลยจ้ากินหมดหรือหมดไหมเนี่ยกินแล้วนะที่นี่เขาก็มีขายเบียร์บรูชช็อตนี่เป็นเบียร์ท้องถิ่นนะเบียร์ของเมืองบรูชเลยจากร้านอาหารนะคะเราก็เดินมาด้านซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็จะเป็นทางที่ไปฮัฟมาบรูเวอรี่นะคะเป็นโรงกลั่นเบียร์บรูชช็อตนะชื่อดังของเมืองบรูชสะพานข้างหน้าที่เห็นนะเป็นสะพานที่เดินไปตรงเบอร์แกงฮอฟที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง Church of Our Lady กันทางก็มีร้านขายเสื้อผ้าไอ้ตรงตรอกตรงนี้ที่เราเดินอยู่นะคะเรียกว่า Stoop Strat นี่เขาก็มีความเป็นมาอยู่เดินออกมาจาก Stoop Strat เมื่อกี้นะก็เจอความใหม่ค่ะของบ้านเมืองใหม่ๆเลย ก่อนที่จะไปถึงจัตุรัส Church of Our Lady นะคะก็จะมีร้านขายวัฟเฟิลช็อกโกแลตเยอะแยะเลยด้านหน้าที่เราเห็นนะคะคือแซงชวน Hospital ซึ่งตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะก็ไม่ได้เปิดให้เข้าชมถ้าเข้าสะพานนี้ไปนะคะก็จะเป็นจัตุรัสของ Church of Our Lady แล้วที่เราเห็นแต่ไกลเลยตั้งแต่เข้าเมืองมานะคะขนมขายเป็นก้อนๆดูหวานมากตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ด้านข้างของโบสถ์ Church of Our Lady นะคะโบสถ์นี้ก็สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 แล้วตอนนี้ก็มีอายุเกือบ750 ปีแล้วค่ะด้านในนะคะจะมีรูปปั้น Madonna and Child ของ Michelangelo โดยรูปปั้นนี้นะคะก็จะเป็นผลงานเดียวเลยของ Michelangelo นะคะที่ออกนอกอิตาลีในขณะที่ Michelangelo เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ถ้าเราส่องขึ้นไปข้างบนนะคะก็จะเห็นหอระฆังของโบสถ์นะคะสูงถึง115 เมตรก็ประมาณตึก40 ชั้นเลยถือเป็นหอระฆังที่ก่อด้วยอิฐที่สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะตรงนี้คือด้านหลังนะคะของโบสถ์ Church of Our Lady นะซึ่งตัวอาคารที่เราเห็นตรงนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ Grutuze Museum ซึ่งจัดแสดงผลงานศิลปะนะรวมถึงการบอกเล่าประวัติศาสตร์ของเมืองบรูชเพราะสำหรับขึ้นมันก็จะมีจุดชมวิวได้ด้วย ประตูมาก็จะเจอ
โครนิงเกอร์มูเซมนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์นะไฮไลท์เลยที่มีการจัดแสดงงานศิลปะนะคะเรียกว่า Fender Primitive นะผลงานชิ้นเอก เดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองกันต่อค่ะ มีเรือให้บริการหลายเจ้ามากเลยนะคะตรงข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีเขาก็คงแบ่งๆกันเนาะว่าแบบคนนี้เขาจะแบบเอาท่าไหนเนาะซึ่งเส้นทางเดินเรือก็มองว่าน่าจะคล้ายๆกันนะคะเพราะว่าแบบเมืองก็เล็กนิดเดียวตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะที่มีที่นั่งริมน้ำบรรยากาศนะจะดีนะดูเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้านะเพื่อว่าจะไป Fish Marketตรงนี้นะคะเป็นตลาดขายปลาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะคะปัจจุบันจะเปิดแค่ช่วงเช้าส่วนช่วงกลางวันเนี่ยจะเปิดเป็นร้านขายพวกของประดับตกแต่งถนนบลายเอเซลสตราทนะซึ่งแปลว่าถนนบลายดองกี้ไมดองกี้บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะใช้ดองกี้เนี่ยในการขนของเนาะจากเรือเข้ามาในเมืองใช่ไหมพอถึงจุดเนี้ยเขาจะต้องหยุดก่อนเพื่อปิดตาที่บางตามาแปะเอาไว้ตรงด้านข้างของลาเพื่อให้ลาดองกี้สามารถข้ามสะพานได้ถนนนี้ก็เลยเรียกว่า Blider e s t e l s t r a t นะตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงเบิร์กสแควร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางนะคะของการเมืองการปกครองแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของเมืองบรูชชื่อของเมืองบรูชนะคะเริ่มปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่ช่วงสมัยศตวรรษที่ 9 โดยคิงบาวินที่1นะคะกษัตริย์ชาวแฟรงก์เนี่ยได้มาสร้างเมืองสร้างป้อมปราการล้อมรอบตรงบริเวณอ่าวเพื่อป้องกันการรุกรานจากพวกไวกิ้งดังนั้นคำว่าบรูคเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าบริกยะซึ่งเป็นภาษานอร์เวย์นะคะที่แปลว่าท่าเรือในสมัยก่อนโน้นนะคะการบ่งบอกฐานะของเมืองเนี่ยขึ้นกับว่าเมืองนั้นเนี่ยมีท่านดายุกหรือท่านเขาเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่เมืองนั้นไหมนะคะดังนั้นหลังจากที่คิงบาวินเนี่ยได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่เมืองบรูชก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทั้งในฐานะเมืองท่าแล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าขายทางทะเลในแถบนี้รวมทั้งการส่งออกผ้าทอเฟรมิชอันโด่งดังโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 14นะคะที่มีการสร้างอาคารทั้งซิตี้ฮอลล์ซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะมีหอระฆังรวมทั้งโรงพยาบาลแล้วก็โบสถ์ที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้แต่ในปี 1482 เศรษฐกิจของเมืองบรูชก็เริ่มเสื่อมถอยลงเนื่องจากท่านดายุกณตอนนั้นนะคะตัดสินใจย้ายออกจากเมืองไปรวมทั้งเมืองท่าก็ถูกย้ายไปที่เมืองแอนเวิร์ปด้วยเมืองบรูชเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นะคะในศตวรรษที่ 19 ชาวเมืองก็ได้มีการปรับปรุงเมืองรีโนเวทอาคารต่างๆนะคะให้กลับมาสวยงามยิ่งกว่าเดิมและเมืองบรูชก็กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะของประเทศเบลเยียมจนถึงปัจจุบันธงที่เห็นด้านบนนะคะก็จะเป็นธงของเมืองบรูชนะธงของเฟรนเดอร์แน่นอนธงชาติเบลเยียมนะคะแล้วก็ธงของสหภาพยุโรปบกสะบัดอยู่ด้านบนสุดอาคารตรงนี้นะคะก็คือ Basilica of the Holy Blood เป็นวิหารนะคะที่ใช้เก็บรักษา Holy Blood หรือก็คือเลือดศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูนะคะที่ชาวบรูชเนี่ยได้รับมาจากเมืองเยรูซาเล็มในช่วงสงครามครูเสดครั้งที่2
ด้านหน้านะคะจะมีประดับรูปปั้นนะคะของคิงและก็ดายุคต่างๆนะคะที่มีความสำคัญกับเมืองตัววิหารนะคะจะแบ่งเป็น2ชั้นเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมชั้น2กันก่อนค่ะเนื่องจากตัววิหารนะคะสร้างมาตั้งแต่ปี1150แล้วก็มีความเก่าแก่เกือบ900ปีแล้วนะคะดังนั้นในช่วงที่เมืองเริ่มฟื้นฟูนะคะในศตวรรษที่19ชั้นบนก็เลยมีการรีโนเวทใหม่นะคะให้กลายมาเป็นสไตล์ของนีโอโกธิกนะคะอย่างที่เห็นด้านหลังแท่นบูชาหลักนะคะจะเป็นภาพฝาผนังที่เล่าเรื่องราวนะคะว่าเมืองบรูซเนี่ยได้โฮลิบัตมาได้ยังไงคนที่สวมมงกุฎนะคะแล้วก็กำลังคุกเข่าอยู่ก็คือ Thierry of Alsace ที่เป็นท่านเขาของเมืองบรูซนะคะท่านเขาเนี่ยได้รับมอบโฮลิบัตเนี่ยมาจากกษัตริย์บาวินที่3ของเมืองเยรูซาเล็มเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่ชาบรูซเนี่ยไปช่วยรบในช่วงสงครามครูเสดครั้งที่2นะคะในช่วงปี1147ถึง1150หลังจากนั้นท่านเขาก็เลยได้นำโฮลิบัตเนี่ยเดินทางกลับมายังเมืองบรูซแล้วก็มามอบให้กับบิชอปของเมืองหลังจากนั้นนะคะโฮลิบัตก็เลยถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่นะคะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ทำให้เมืองบรูซเนี่ยกลายเป็นจุดหมายที่สำคัญนะคะของนักแสวงบุญชาวคริสต์ในช่วงศตวรรษที่11แล้วก็12ด้านบนนะคะเขาเปิดให้เข้าชมโฮลิบัตได้ใกล้ๆด้วยค่ะตัวบาซิลิก้าชั้นล่างนะคะก็ยังคงความเป็นแบบดั้งเดิมตั้งแต่ตอนสร้างเนาะสมัยเมื่อศตวรรษที่11แหละนะคะก็คือเป็นสไตล์ของโรมานีสก็คือจะเป็นซุ้มโค้งแล้วก็เสาใหญ่ๆด้านล่างก็จะดูแบบขลังๆนะคะก็จะมีรูปของเพียท่าเนาะแม่มารีอุ้มร่างไร้ชีวิตของพระเยซูตรงเส้นทางนี้เขาก็มีแบบมีรถม้าวิ่งอยู่นะคะเป็นเส้นทางวิ่งรถม้าผ้าทอลูกไม้นะคะเป็นของขึ้นชื่อเลยของเมืองบรูซนะคะซึ่งที่นี่เขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะที่แบบให้เราสามารถเข้าไปแบบทดลองถักได้นะอยู่น่าจะด้านเหนือของเมืองนะคะดูสิก็เป็นผ้าถักเขาก็จะมีเทคนิคการถักของเขานะคะก็จะขายอันละประมาณเนี่ย14ถึง40ยูโรเลยนะคะร้านค้านะเขาก็มีแท็กฟรีเป็นพวกตุ๊กตาไม้อันละนี่ตัวใหญ่อัน169ยูโรถ้าตัวเล็กๆหน่อยก็ประมาณ40ยูโรนะคะแพงอยู่เหมือนกันนะโอ้มีบ้านนาฬิกาด้วยบ้านไม้กุ๊กกู 2,816 ยูโรเยอะมากเดินมาจากเบิร์กสแควร์ก็จะเจอมาร์เก็ตสแควร์นะคะตรงกลางของจัตุรัสนะคะจะมีรูปปั้นของยอนแบลเดลกับปีเตอร์เดอคอนิงนะคะสองท่านนี้นี่เป็นฮีโร่นะที่นำชาวบรูซแล้วก็ชาวแฟลนเดอร์เนี่ยต่อสู้เรียกร้องอิสรภาพจากฝรั่งเศสแล้วก็สามารถเอาชนะกองทัพของฝรั่งเศสได้นะคะในศึก Battle of the Golden Spurs ในปี 1302 ด้วยค่ะเราจะเห็นธงเมืองบรูซบอกสะบัดสวัยนะคะอยู่ทั้งเมืองเลยอาคารสูงด้านหน้านะคะก็คือเบลฟรีของเมืองบรูซนะคะมีความสูงถึง83เมตรนะก็เกือบเท่าตึก30ชั้นเลยเป็น1ใน3หอคอยสูงนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองบรูซเบลฟรีนี้นะคะสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่13ใช้เป็นหอระฆังหอเฝ้าระวังภัยแล้วก็เป็นห้องเก็บสมบัติของเมืองนะคะตั้งแต่สมัยยุคกลางเรียกว่าในขณะที่เมืองในอิตาลีเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะคะนิยมสร้างเป็นซิตี้ฮอลล์เป็นหลักแต่ในเบลเยียมเนี่ยกลับให้ความสำคัญกับการสร้างหอระฆังมากกว่าดังนั้นเบลฟรีเลยเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นนะคะของรูปแบบสถาปัตยกรรมเมืองและก็สาธารณะในยุคกลางเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงอำนาจของเมืองแล้วก็ชาวเมืองนะคะที่แตกต่างจากหอระฆังของโบสถ์หรือว่าหอกลางของปราสาท
แล้วก็ด้วยความสำคัญนี้นะคะเบลฟรีที่เมืองบรูซแล้วก็อีก55แห่งนะคะในเบลเยียมแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะตั้งแต่ปี 1999 อาคารรอบจัตุรัสมาร์คสแควร์นี้สีสันสดใสมากเลยค่ะบริเวณจัตุรัสนะคะทุกวันพุธเขาก็จะมีจัดตลาดฟรีมาร์เก็ตขึ้นนะคะถ้ามาเมื่อวานเนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะชาวเมืองน่าจะมาซื้อของกันนะแต่ว่าวันนี้นี่มีจัดเป็นเหมือนคาร์นิวัลเป็นงานวัดนะคะมีลารถแข่งรถบัมให้เด็กๆเล่นมีตกปลานะคะยิงปืนด้วยตรงกันข้ามนะคะก็คือเบลฟรีด้านหน้าก็จะมีฟู้ดทรัคด้วยนะคะขายวัฟเฟิลเวลาเขาวิ่งเขาก็วิ่งกันเป็นคู่เนาะนี่2 คันต่อกันลักษณะด้านในก็คือเป็นฮอลล์นะสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่13และเอาไว้ใช้เก็บพวกผ้าแล้วก็สินค้าต่างๆปัจจุบันก็เป็นเหมือนที่จัดอีเวนต์เราขึ้นไปชมนะคะเวลาเดินเข้ามาจากด้านมาร์คสแควร์เนี่ยก็ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะก็จะมีตั๋วนะแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปไม่จำกัดเวลาขึ้นไปชมเบลฟรีนะคะตอนนี้เราอยู่ห้องเทรเซอรี่นะคะเขาก็มีให้พักระหว่างทางได้ด้วยเขาก็มีเหมือนเป็นแบบความรู้ข้อมูลให้อ่านแล้วก็มีประตูล็อกอีก2 ชั้นโอเคก็ถัดจากนี้เราเดินขึ้นกันต่อนะคะทางขึ้นก็จะเป็นแบบวนๆขึ้นไปชั้นนี้นะคะเขาเรียกว่า stone floor เพราะว่าตัวเบลฟี่เนี่ยก็จะแบ่งเป็น3 ส่วนเนาะส่วนสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะก็คือสร้างจากอิฐนะแล้วก็จะมีส่วน6 เหลี่ยมด้านบนที่สร้างขึ้นมาทีหลังนี่ก็จะมีเขียนไว้ว่าแต่ก่อนเปลี่ยนจากชามก็คือระฆังธรรมดาเป็นคาริยอนตรงนี้เราอยู่ถึง220 ขั้นแล้วนะคะเป็น The Great Bell คือ The Great Bell นะคะก็คือเป็นระฆังที่เขาติดตั้งเอาไว้นะจะใช้ตีในพิธีสำคัญนะคะอย่างเช่นพิธีการแห่ Holy Blood ไปต่อกันนะคะจาก The Great Bell นะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปประมาณ100 กว่าขั้นเรือยาวต้องมาตอน0 นาฬิกาของแต่ละชั่วโมงนะคะบรรยากาศเขาก็จะแบบว่าติดตะข่ายเอาไว้แบบนี้นะคะถ่ายจากข้างบนแล้วก็จะเห็นนะคะมาร์คสแควร์ถ้าไม่มีลูกกรงนี่น่ากลัวมากนะคะเพราะลมข้างบนแรงมากโอ้ตรงนั้นเราเห็นนอร์ทซีเลยนะคะเห็นท่าเรือเลยตรงนั้นเมืองบรูก็คือจะเป็นเมืองที่แบบอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะเดิมก็เลยกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะคะในช่วงศตวรรษที่14
ก่อนที่ท่าเรือจะเกิดการตื้นเขินนะคะ จนไม่สามารถใช้ได้เนาะก็เลยทำให้ตัวเมืองเนี่ยคือเสื่อมถอยลงนะ เพราะว่ามีการย้ายเมืองท่าไปที่อื่นนะคะด้านบนก็เป็นอาคารอันนี้อยู่ข้างบนนะคะคาริลอนอาคารอันนี้สร้างขึ้นช่วงปี 1700 กว่าเขาก็จะมีคนที่เรียกว่าเป็นเหมือนนักเปียโนเนาะก็เรียกว่าคาริลอนเนียทำหน้าที่ในการเล่นอันเนี้ยทุกวันพุธกับวันเสาร์นี่ถ้าใครอยากจะชมการแสดงก็สามารถดูออนไลน์ดูไลฟ์ได้นะคะเขามีไลฟ์ข้างบนนี่ลมแรงมากเลยเรากำลังจะได้เราจะต้องลงนี่คือห้องของคาริออนแนนเนี่ยเขาก็จะมาเล่นทุกวันพุธกับวันเสาร์เขาก็จะมีโควต้านะคะค่าขึ้นเนี่ย15 ยูโรเขาก็จะมีโควต้าครึ่งชั่วโมงละประมาณ25 คนเนี่ยมันก็จะแน่นเกินตอนนี้6:30นะคะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็แบบปิดกันซะเยอะแล้วนะคะ เรามาลองเดินย่านทางเหนือนะ ก็จะเป็นบ้านเมืองเก่าตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงจัตุรัสยานฟานเอ็กนะคะ ด้านซ้ายที่เห็นนะคะก็คือโทเฮาส์เป็นด่านเก็บภาษีค่าผ่านทางนะคะของเรือที่เดินทางผ่านเมืองบรูชในสมัยก่อน เพราะตรงนี้นะคะเคยเป็นคลองที่เชื่อมจากทะเลเนี่ยไปยังตรงมาร์เก็ตสแควร์เลย ด้านหน้าของโทเฮาส์นะคะก็จะมีตราอาร์มของเมืองบรูชอยู่ด้วย ด้านหน้านี้นะคะเป็นรูปปั้นนะคะของยานฟานเอ็กซึ่งเป็นจิตรกรคนสำคัญนะคะในช่วงต้นศตวรรษที่ 15 ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของงานศิลปะที่เรียกว่า Flemish Primitive นะคะที่เป็นรอยต่อระหว่างช่วงโกธิกไปสู่เรเนซองส์นะคะในเขตพื้นที่ยุโรปตอนเหนือเราสามารถไปชมผลงานนะคะของคุณยานฟันเอ็กได้นะคะที่พิพิธภัณฑ์โกลนิงเกิดในเมืองส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นคลองที่เชื่อมมาจากทะเลเลยในช่วงศตวรรษที่ 18 เนี่ยก็มีความพยายามที่จะฟื้นฟูเมืองดังนั้นทางเมืองเองจึงรณรงค์นะคะให้แต่ละบ้านเนี่ยประดับรูปปั้นของพระแม่มารีเพื่อทำให้เมืองดูสวยขึ้นโดยสิ่งตอบแทนก็คือทางเมืองก็จะติดตั้งตะเกียงให้บ้านนั้นนะคะดังนั้นในหลายๆบ้านเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของพระแม่มารีประดับอยู่ดังนั้นระหว่างที่เราเดินเที่ยวก็ลองสังเกตกันดูนะคะกลับกันแล้วใช้ขึ้นรถบัสสาย 15 นะคะจากตรงแถวด้านหลังนะคะเข้าไปที่บูสเตชันนะคะราคา 2.5 ยูโรนะใช้เวลาประมาณ10 นาทีเขาก็จะไปอ้อมๆด้านนอกนะคะจ่ายบัตรเครดิตได้เลยง่ายๆก็วิ่งอีกนิดเดียวก็ทันแล้วเมื่อกี้มาไม่ทันนะคะอีกแค่แบบนิดเดียวถึงถ้าวิ่งก็ไหวนะแต่ว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวซื้ออะไรมากินเล่นสรุปนะคะขึ้นรถขบวน1:31นะคะก็ถึงบัสเซลตอน2:40น่าจะยังไม่มืดเลยนะคะพื้นที่ชานชาลาที่ 6ตอนนี้1:20นะคะกำลังรอรถไฟกลับไปบัสเซลเซ็นทรัลนะคะรอบ1:31 นาทีเมื่อกี้พลาดรอบ1:08 นาทีไปแป๊บเดียวเองนะคะแต่ไม่ไหวแล้วนะก็แต่ว่าไปถึงก็คิดว่าน่าจะยังสว่างอยู่นะคะเพราะว่า
มืดช้ามากนะเมื่อวาน3 ทุ่มก็ยังแบบท้องฟ้ายังแบบฟ้าอยู่เลยนะคะก็วันนี้มาเที่ยวรู้ก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าพยากรณ์ตอนแรกมีเมฆเยอะ แต่พอมาเที่ยวไปเที่ยวมากลายเป็นแบบซันนี่ฟ้าแจ่มแบบแล้วก็ตอนที่เราเดินขึ้นทาวเวอร์ก็แบบอากาศดีมากนะคะไม่หนาวเกินไปเพราะวันนี้ก็คือได้กินร้านอาหารกลางวันที่จองไว้นะคะ ชื่อร้าน The Rich Brook ก็พนักงานก็ดีนะคะแบบเป็นมิตรแล้วก็อาหารก็อร่อยมีเป็นชุดมื้อกลางวันนะคะ 20.5 ยูโรเองแล้วก็บวกเบียร์อีก 4.5 ยูโรนะคะกินสั่งเป็นได้ซุปมะเขือเทศอร่อยแล้วก็หอยแมลงภู่อร่อยแต่ว่าเยอะมากแต่เยอะก็กินหมดนะคะเพราะว่าอร่อย แล้วก็กินเบียร์บรูช็อตนะคะซึ่งเป็นเบียร์ท้องถิ่นนะของพี่บรูชเป็นแบบซีโร่นอนแอลกอฮอล์เนาะก็สบายๆดีอากาศดีเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบท่องเที่ยวสุดๆเลยแบบมาท่องเที่ยวเยอะมากค่ะก็ประทับใจ